เจเด็ดบดินทร์คว้าโค้ชและแข้งยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษาสุขอัมพรคว้าประตูยอดเยี่ยมเจเด็ดมีลาภควงบดินทร์พาราคว้าโค้ชและนักเตะยอดเยี่ยมโตโยต้าไทยลีกเดือนเมษายนด้านสุขอัมพรวงเชียงคำคว้ายิงประตูยอดเยี่ยมวันที่ 27 พฤษภาคม 2562 เวลา 13 นาฬิกาณห้องประชุมชั้น 24 การกีฬาแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมกับบริษัทไทยลีกจำกัดจัดพิธีมอบรางวัลผู้ฝึกสอนนักกีฬายอดเยี่ยมของการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2019 ประจำเดือนเมษายนภายในพิธีมอบรางวัลครั้งนี้นำโดยพลตำรวจเอกดร.สมยศ พุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยรางวัลหัวหน้าผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนตกเป็นของเจเด็ดมีลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรการท่าเรือ FC ที่พาทีมนำเป็นจ่าฝูงโตโยต้าไทยลีกด้วยการคว้าชัย 4 นัดรวดในเดือนเมษายนขณะที่รางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนตกเป็นของบดินทร์ผาลาหลังเดือนเมษายนยิงไป 4 ประตูพร้อมนำเป็นดาวซันโวชาวไทยในศึกไทยลีกณขณะนี้ส่วนรางวัลประตูยอดเยี่ยมตกเป็นของสุขอัมพรวงเชียงคำกองกลางสัญชาติลาวของสโมสรชัยนาทฮอนบิลที่ยิงไกลกว่า 30 หลาในเกมที่ชนะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดไป 3-0 ในศึกโตโยต้าไทยลีกเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2562